ดีค่ะวันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมาแสดงสัญญาณมือในการตัดสินกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ ผู้เล่นแดนหลังล้ำเส้นไม่ได้จบนะ แสดงสัญญาณการเตือนถ่วงเวลา สัญญาณแสดงผู้เล่นพัดบอลออก สัญญาณแสดงเริ่มเกมใหม่จ้ามบอลแสดงสัญญาณเกินกำหนดเวลาเสิร์ฟแสดงสัญญาณการสกัดกั้นทีมกรรมการ แสดงสัญลักษณ์กับแสดงสัญลักษณ์ผิดตำแหน่งหรือผิดลำดับ สัญญาณการได้แต้มสัญญาณการเสิร์ฟแสดงสัญลักษณ์ให้ออกแสดงสัญลักษณ์ตรงนี้ สัญลักษณ์การเล่นบอล4 ครั้ง สัญลักษณ์การเล่นบอล2 จังหวะ สัญญาณการเปลี่ยนสัญญาณการเปลี่ยนจังหวะ สัญญาณการขอเวลานอก สัญญาณการเปลี่ยนแดน สัญญาณเมื่อผู้เล่นเล่นเหนือตาข่าย สัญญาณเมื่อผู้เล่นเสิร์ฟติดตาข่าย